สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Who Where Were นะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพิษภัยของฝนเหลืองนะครับฝนเหลืองไม่ใช่ฝนที่ตกลงมาจากฟ้าแล้วมีสีเหลืองอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับแต่ฝนเหลืองเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่กองทัพสหรัฐได้นำเครื่องบินและนำไปโปรยลงมาในพื้นที่เขตประเทศเวียดนามส่วนชื่ออย่างเป็นทางการนั้นชื่อว่า Agent Orange หรือ Herbicide Orange ชื่อย่อ HO เป็นสารฆ่าวัชพืชและสามารถทำให้ใบไม้ร่วงที่กองทัพสหรัฐใช้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสงคราม Agent Orange หรือปฏิบัติการ Range Hand ระหว่างสงครามเวียดนามตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ถึงพุทธศักราช 2514 ที่ได้จากการผสมสารฆ่าวัชพืช 2 ชนิดคือ 2,4,5-T และ 2,4-D อย่างละเท่ากันก่อนหน้าที่จะนำมาใช้ในเวียดนามนั้นในปีค.ศ. 1940 ถึง 1950 สหรัฐและอังกฤษได้ร่วมกันทดลองและพัฒนาสารเคมีชนิดนี้ให้สามารถใช้ในการสงครามได้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้บางชนิดถูกนำสู่ตลาดเป็นสารฆ่าวัชพืชอังกฤษเป็นชาติแรกที่ใช้สารฆ่าวัชพืชและสารทำให้ใบไม้ร่วงเพื่อทำลายพืชผลทางการเกษตรและต้นไม้ในเขตของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในมาลายาปฏิบัติการเหล่านี้ปูรากฐานสำคัญสำหรับการใช้ฝนเหลืองและสารทำให้ใบไม้ร่วงอื่นๆโดยสหรัฐอเมริกาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามเวียดนามในปลายปีพุทธศักราช 2504 ประธานาธิบดีโงดินเดียมแห่งเวียดนามใต้ขอให้สหรัฐดำเนินการฉีดพ่นสารฆ่าวัชพืชทางอากาศในประเทศเวียดนามในช่วงเดือนสิงหาคมของปีนั้นกองทัพเวียดนามได้เริ่มต้นปฏิบัติการนี้ด้วยความช่วยเหลือของอเมริกาและในเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2504 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีอนุญาตให้เริ่มปฏิบัติการ Range Hand ชื่อรหัสของโครงการสารฆ่าวัชพืชในเวียดนามของกองทัพอากาศสหรัฐบริษัทมอนซานโตและดาวเคมีคอลเป็นผู้ผลิตฝนเหลืองให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งได้ชื่อ Agent Orange เนื่องจากสีของถังลายส้มที่ใช้ขนส่งและมีสารประกอบไดออกซินซึ่งเป็นพิษร้ายแรงจากการสุ่มเก็บตัวอย่างทดลองในดินและน้ำในบางพื้นที่ความเข้มข้นของสารนี้สูงกว่ามาตรฐานที่สำนักป้องกันสิ่งแวดล้อมสหรัฐถือว่าปลอดภัยเป็นหลายร้อยเท่าเนื่องจากตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายจารีตประเพณีหรือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับการสงครามสารเคมีหรือด้วยระเบิดนาปาล์มมีการศึกษาเกี่ยวกับการโปรยสาร Agent Orange ในช่วงสงครามเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างช่วงปีพ.ศ. 2505 ถึง 2514 หลังจากการศึกษาวิจัยกับการทดลองหลังสงครามสิ้นสุดลงโดยผู้เชี่ยวชาญกับสถาบันทดลองชั้นนำในสหรัฐได้พบว่าเป็นสารที่มีพิษต่อมนุษย์อย่างร้ายแรงสามารถทำให้คนล้มป่วยมากมายรวมทั้งมะเร็งในเม็ดเลือดสารพิษดังกล่าวยังสามารถส่งผลต่อคนรุ่นลูกหลานของผู้ที่ได้รับหรือได้สัมผัสสารนี้อีกด้วยยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเกี่ยวกับปริมาณของ Agent Orange ที่โปรยลงในเวียดนามเนื่องจากมีการนำไปใช้โดยไม่มีการบันทึกหลักฐานเป็นจำนวนมากแต่ตัวเลขของกองทัพสหรัฐที่เปิดเผยในภายหลังพบว่ามีการนำเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ไปโปรยในป่าเขตเวียดนามทั้งในเขตป่าไม้เบญจพรรณและป่าโกงกลางชายทะเลและตามชายฝั่งแม่น้ำโขงในภาคใต้ของเวียดนามรวมอย่างน้อย19 ล้านแกลลอนและใช้มากที่สุดในช่วงปีพ.ศ. 2510 ถึง 2511 จนกระทั่งปี 2514 ภายหลังการเซ็นสัญญาสันติภาพกรุงปารีสจึงได้เลิกใช้หากคิดเป็นเที่ยวบินก็จะมีการนำสารพิษชนิดนี้ไปโปรยรวม 20,000 เที่ยวรวมเป็นพื้นที่ราว 20,000 ตารางกิโลเมตรและมีป่าไม้ถูกทำลายจำนวน 12.5 ไร่ทำลายพืชผลต่างๆของราษฎรอีก 1,250,000 ไร่ยังได้มีการนำสารพิษชนิดนี้ไปโปรยในพื้นที่ต่างๆอีกหลายเที่ยวโดยทหารราบซึ่งใช้ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะและรถบรรทุกอีกจำนวนมากซึ่งยังไม่มีใครหรือหน่วยงานใดสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ครบถ้วนทั้งหมดแม้กระทั่งการโปรยจากเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มีการบันทึกเอาไว้อีกเป็นจำนวนมากการศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเวียดนามและด้วยความร่วมมือกับหน่วยงานสิ่งแวดล้อมของรัฐบาลสหรัฐรวมทั้งการศึกษาโดยหน่วยงานอิสระและโดยองค์การระหว่างประเทศได้พบว่าในเวียดนามปัจจุบันยังมีสารไดออกซินตกค้างอยู่ในหลายพื้นที่ทั้งในดินในแหล่งน้ำรวมทั้งในพื้นที่เพาะปลูกผลการทดลองได้พบว่าสนามบินอย่างน้อย6แห่งที่เคยใช้เป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐในช่วงสงครามและใช้เป็นแหล่งจัดเก็บหรือเป็นแหล่งแจกจ่ายสารพิษยังคงมีสารตกค้างมากมายจนเกินเลยขีดอันตรายปกติตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมารัฐบาลสหรัฐได้รับอนุมัติงบประมาณจากรัฐสภารวมทั้งสิ้น$32 ล้านเพื่อช่วยเหลือประเทศเวียดนามจัดเก็บและทำลายสารพิษในพื้นที่3แห่งคือสนามบินนานาชาติดานังสนามบินเบียนหัวจังหวัดดงนาย
และสนามบินฟูกัตเมืองกุยเยินจังหวัดบิงดินจนกระทั่งปี 2554 จึงสามารถดำเนินการจัดเก็บและควบคุมที่สนามบินนานาชาติด่านหนังได้สำเร็จเป็นแห่งแรกจวบจนวันนี้ยังไม่มีผู้ใดหรือหน่วยงานใดทราบแน่ชัดว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากสารพิษในเอเจนต์ออเรนจ์จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ในเวียดนามและในสหรัฐจากการทดลองโดยทีมนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนิวยอร์กได้ประมาณการว่าเมื่อครั้งที่สหรัฐได้นำสารพิษไปใช้นั้นตามลายทางที่โปรยลงไปมีชาวเวียดนามอาศัยอยู่ราว 4.8 ล้านคนและมีทหารกองทัพรัฐบาลเวียดนามใต้เวียดกงและทหารเวียดนามเหนืออีกราว 1 ล้านคนได้รับสารพิษโดยตรงในขณะที่สภากาชาดเวียดนามให้ข้อมูลว่าปัจจุบันมีชาวเวียดนามราว 3 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพในนั้นยังรวมเด็กๆอีกราวๆ 150,000 คนที่เกิดมาพิการโดยเชื่อว่าเป็นผลเกี่ยวเนื่องมาจากการได้รับสารไดออกซินที่สืบทอดมาจากรุ่นพ่อหรือรุ่นปู่ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามทางรัฐบาลสหรัฐได้ปฏิเสธตัวเลขเหล่านี้โดยระบุว่าไม่เป็นความจริงและปฏิเสธที่จะให้การเยียวยาแก่บุคคลเหล่านี้โดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่สามารถระบุชี้ชัดได้ว่าสารไดออกซินในฝนเหลืองมีความเชื่อมโยงโดยตรงต่อการล้มป่วยและการเกิดมาอย่างผิดปกติของทารกในเวียดนามในสหรัฐนั้นกระทรวงกิจการทหารผ่านศึกได้ให้ตัวเลขประมาณกันว่าทหารอเมริกันจำนวน 2.8 ล้านคนที่เคยไปปฏิบัติการหรือประจำการในเวียดนามระหว่างปี 2505 ถึง 2518 ล้วนมีโอกาสได้สัมผัสกับสารพิษนี้ทางกระทรวงได้ระบุอาการที่อาจจะเกิดขึ้นจากการได้รับผลกระทบเอาไว้และถ้าหากทหารผ่านศึกคนใดมีอาการต่างๆเหล่านั้นก็จะสามารถขอรับการรักษาพยาบาลเป็นสวัสดิการจากรัฐได้ซึ่งจำนวนผู้ที่เข้าขอรับการช่วยเหลือเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ปัญหาไม่ได้ยุติลงเท่านั้นทหารผ่านศึกจำนวนมากหวาดวิตกว่าผลกระทบเหล่านี้จะตกทอดไปยังคนรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดก็คือทหารอากาศสหรัฐที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่อการโปรยสารพิษเหล่านั้นมีจำนวน 1,500 ถึง 2,000 คนเคยปฏิบัติการบนเครื่องบินแบบ C-123 ที่ใช้ปฏิบัติการล้วนได้สัมผัสโดยตรงกับสารพิษเหล่านั้นมีการพยายามฟ้องเรียกค่าเสียหายมีการพยายามฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยจากผู้เกี่ยวข้องมาแล้วหลายครั้งแต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จมีรายงานว่าทหารผ่านศึกจากเวียดนามพยายามหลายครั้งในการฟ้องร้องเอาผิดบริษัทผู้ผลิตจำนวนกว่า 10 แห่งที่นำโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 แห่งคือ Monsanto กับ Dow Chemical การยื่นฟ้องเมื่อปี 2547 โดย Vietnam Association for Victims of Agent Orange Dioxin หรือ VAVA เป็นกลุ่มพิทักษ์สิทธิ์ของผู้ได้รับผลกระทบนั้นแต่ความพยายามดังกล่าวก็ไม่สำเร็จอีกตามเคยทางสมาคมได้ยื่นฟ้องต่อศาลแขวงบรุกลินนครนิวยอร์กเรียกร้องค่าเสียหายให้บรรดาเหยื่อโดยกล่าวหาบริษัทผู้ผลิตสารพิษว่าเป็นผู้ทำให้เกิดสารดังกล่าวและมีการนำไปใช้โดยผิดข้อตกลงกรุงเฮกปีค.ศ. 1907 ที่ว่าด้วยสงครามบนบกและพิธีสารนครเจนีวาปีค.ศ. 1925 กับข้อตกลงเจนีวาค.ศ. 1949 บริษัทมอนซานโตกับโดว์เคมิคอลซึ่งเป็นผู้ผลิตให้แก่กองทัพสหรัฐรายใหญ่ที่สุดถูกระบุชื่อเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 พร้อมกับบริษัทอื่นๆที่เป็นผู้ผลิตรายย่อยอีก 10 แห่งเป็นจำเลยตามกันตามลำดับการต่อสู้เรื่องนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติถึงแม้ในบางกรณีกลุ่มมอนซานโตกับโดว์เคมิคอลจะยอมจ่ายเงินชดเชยให้แก่เหยื่อบางกลุ่มโดยตรงแต่ก็ไม่ได้เป็นการยอมรับความผิดหากเป็นการจ่ายเพื่อแลกต่อการทำข้อตกลงที่อีกฝ่ายจะไม่ดำเนินการฟ้องร้องกับบริษัทด้วยเรื่องนี้อีกต่อไปอย่างไรก็ตามประชามติในสหรัฐต้องการที่จะเห็นรัฐบาลสหรัฐให้การเยียวยาช่วยบรรเทาความยากลำบากแต่ผลลัพธ์หลายอย่างก็ไม่อาจเยียวยาหรือแก้ไขได้รวมทั้งผลกระทบอันเลวร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจที่สหรัฐได้กระทำทิ้งเอาไว้บนพื้นแผ่นดินเวียดนาม